Be with someone who knows exactly what they have when they are with you. Not someone who realizes it after they have lost you.สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับนิยายเรื่องแสบท้าสืบซึ่งจะนำเสนอสลับกับเรื่องพ่อพันธุ์ต่างดาวเพื่อให้เกิดความหลากหลายอรรถรสนะคะเชิญรับฟังเลยค่ะโคอิกะคุโบะคือชื่อย่านพักอาศัยเงียบสงบทางภาคตะวันตกของเมืองโคคุบุนจิแต่โรงเรียนโคอิกะคุโบะที่ตั้งอยู่บริเวณชายขอบของย่านนี้กลับขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนมัธยมปลายเอกชนที่แสนหนวกหูเดือนเมษายนผมย้ายเข้ามาเรียนชั้นมัธยม5ที่นี่พวกนักเรียนเก่าทำท่าเห่อเด็กใหม่อย่างผมอยู่สักสัปดาห์นึงเห็นจะได้แต่พอผ่านไปสัก10 วันก็เลิกสนใจพวกเขาคงรู้ซึ้งแล้วว่าผมก็แค่เด็กนักเรียนธรรมดาที่พบเจอได้ตามท้องถนนทั่วไปอาจจะพูดได้ว่าชีวิตในโรงเรียนใหม่ของผมกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าไม่เจอกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ซะก่อนนะครับชีวิตคนเราย่อมมีมารผจญเสมอชีวิตนักเรียนใหม่ที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีของผมดันโดนเงามืดไม่น่าไว้ใจโผล่เข้ามาทาบทับเข้าจนได้ช่วงแรกผมยังไม่คุ้นกับโรงเรียนใหม่และไม่รู้จะเข้าชมรมอะไรดีก็แหมโรงเรียนนี้มีทั้งชมรมที่ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการเยอะแยะนับกันไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนชมรมใหญ่ๆอย่างกีฬาเบสบอลยูโดหรือว่ายน้ำเป็นชมรมอย่างเป็นทางการส่วนพวกชมรมอินเดียกากาบัดดี้จิคุนโดนี่เป็นชมรมเถื่อนถ้าเป็นสายศิลป์พวกที่เป็นทางการก็เช่นชมรมการแสดงชมรมถ่ายภาพชมรมบรัสแบนด์ส่วนชมรมการแสดงแนวทดลองปีศาจสยองวง Rock and Roll No Regrets หรือกลุ่มรักสิ่งแวดล้อมอยู่อย่างพอเพียงทั้งหมดนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากทางโรงเรียนอย่างเป็นทางการและแน่นอนว่ากลุ่มนักซิ่งเลวบัดซบอันนี้ก็เป็นชมรมเถื่อนนะไม่สิเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยซ้ำเชื่อผมหรือยังล่ะว่าโรงเรียนนี้มีแต่ชมรมประหลาดยั่วเย้เต็มไปหมดขืนปล่อยให้ตัวเองโดนชมรมพิลึกกึกกือลากเข้าไปร่วมกวนด้วยมีหวังชีวิตนักเรียนคงพังไม่เป็นท่าผมจึงต้องระมัดระวังสุดชีวิตคัดเลือกชมรมอย่างละเอียดรอบคอบที่สุดจนสุดท้ายก็สรุปลงตัวที่ชมรมวรรณศิลป์หลังไตร่ตรองอยู่นานเกินความจำเป็นในที่สุดผมก็เลือกชมรมที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดว่าแล้วผมจึงตรงไปเคาะประตูห้องชมรมวรรณศิลป์เอ้ยใครประตูเปิดออกพร้อมเสียงยานคางตรงหน้าผมคือนักเรียนชายชั้นโตกว่า2 คนคนหนึ่งสวมเครื่องแบบเต็มยศตั้งคอปกเสื้อขึ้นอีกคนสวมแค่เสื้อเชิ้ตไม่มีเสื้อคลุมตัวนอกปลดกระดุม2 เม็ดแบะหน้าอกหลาห้องชมรมวรรณศิลป์ใช่ไหมครับคนปกเสื้อตั้งอ้าปากตอบเนิบๆใช่แล้วที่เนี่ยแหละห้องชมรมวรรณศิลป์ใช่คนสวมเสื้อเชิ้ตตอบเสียงเหน่อแบบคนบ้านนอกที่นี่แหละห้องชมรมวรรณศิลป์ป้ายหน้าห้องก็เขียนไว้นี่ความจริงตอนนั้นผมน่าจะฉุกคิดได้ว่ามีเจตนาร้ายแอบแฝงอยู่เบื้องหลังคำตอบแปลกๆของคนคู่นี้แต่ด้วยความไร้เดียงสาผมจึงพูดต่อโดยไม่สงสัยเลยสักนิดอ่อนจริงๆผมอยากเข้าชมรมวรรณศิลป์ครับอ๋อเหรอรอยยิ้มแบบมีเล่ห์ในแฝงปริศนาผุดตรงมุมปากของคนปกเสื้อตั้งนายชอบอ่านหนังสือเหรอครับก็พอประมาณแต่หนังสือมีตั้งหลายประเภทนายชอบแนวไหนล่ะคำถามกว้างๆแต่ตอบยากของชายเสื้อเชิ้ตทำให้ผมชักไม่แน่ใจหนังสือที่ชอบอ่านเหรอครับหนังสือที่ชอบก็พวกแนวนักสู้สืบทอดวิชาจากปรมาจารย์อะไรทำนองนั้นพอนึกย้อนกลับไปเหตุที่ผมต้องพลาดท่าเสียทีก็เพราะคำตอบเบลอๆของตัวเองเนี่ยแหละรุ่นพี่มัธยม6ทั้งคู่หูผึ่งหันควับมองหน้ากันทันทีเฮ้ยได้ยินหรือเปล่าเต็ม2 หูเลยแหละฟังไม่ผิดแน่ชอบหนังสือแนวนักสู้สืบใช่นักสืบไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ยินคำนี้จากปากรุ่นน้องที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกชมรมเราก็เจ๋งใช่ย่อยนะเนี่ยผมมึนตึบไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาต้องทำท่าตื่นเต้นเสียขนาดนี้ทำอย่างกับแอบได้ยินความลับสุดยอดสุดขอบฟ้ามาอย่างนั้นแหละ
นี่ผมพูดอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเชียวเหรอหูพวกเขาได้ยินผมพูดอะไรกันแน่เนี่ยเหมือนเดาใจผมออกเลยแฮะคนสวมเสื้อคอปกตั้งรีบพูดทันทีเมื่อครู่นายให้คำสัตย์ปฏิญาณนักสืบต่อหน้าพวกฉันโดยสมบูรณ์แล้วผมเนี่ยนะขนาดตัวผมเองยังงงนักสืบอะไรกันครับหนังสือที่ผมชอบเป็นพวกแนวนักสู้สืบทอดเข้าใจแล้วล่ะเข้าใจแล้วห้ามพูดต่อชายคอปกตั้งรีบเบรกไม่ให้ผมพูดจนจบในฐานะประธานเรื่องนี้ให้ฉันเป็นคนอธิบายเองชายที่อ้างตัวเป็นประธานซึ่งตอนนั้นผมนึกสงสัยอยู่ตะหงิดว่าสารรูปแบบนั้นเหรอที่เรียกว่าประธานยืนขึ้นพลางใช้ปากกาในมือเขียนคำว่านักสืบตัวเป้งบนกระดานตรงมุมห้องสะกดถูกด้วยแฮะแต่จะว่าไปก็ไม่เห็นแปลกสักนิดที่นักเรียนมัธยมปลายอย่างเขาจะสะกดไม่ผิดเพราะมันไม่ได้ยากตรงไหนคงไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายว่าคำว่านักซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนักสืบหมายถึงคนแต่ในขณะเดียวกันเราก็มักใช้กับหนังสือด้วยเช่นคำว่านักอ่านถูกต้องดังนั้นเมื่อพูดถึงคำว่านักเราย่อมนึกถึงหนังสือฉันพูดถูกใช่ไหมแต่ก็คิดเหมือนกันใช่ไหมครับผมไปตามเรื่องแต่ถ้าจะให้พูดตามจริงผมว่ามันไม่เห็นจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับหนังสือเลยสักนิดแต่ประธานกลับร่ายต่อโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้ผมสงสัยแล้วคำว่าสืบหมายถึงอะไรไหนลองดูตัวอักษรบนกระดานให้ดีสินึกออกไหมว่าคำว่าสืบมีความหมายอะไรซุกซ่อนอยู่คนระดับนายต้องรู้อยู่แล้วเพราะหนังสือที่นายชอบคือพวกแนวนักสู้สืบผมเกิดปิ๊งขึ้นมาทันทีตัวอักษรนักสืบเบื้องหน้าเปล่งประกายระยิบระยับแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนหรือว่าคำว่าสืบที่แท้หมายถึงการต่อสู้ทำไมผมถึงได้โง่ขนาดนี้นะต่อให้พยายามตีความเข้าข้างกันขนาดไหนยังไงคำว่าสืบก็ไม่มีทางหมายถึงการต่อสู้ไปได้แต่ประธานกลับทำหน้าพึงพอใจสุดๆถูกต้องทำไมผมถึงไม่รู้ตัวสักทีนะว่ากำลังทำผิดพลาดอย่างมหันต์ชายเสื้อขาวหันหลังให้ผมไหล่สั่นระริกไม่รู้ว่ากำลังร้องไห้หรือหัวเราะกันแน่แต่ผมว่าคงหัวเราะจนน้ำตาเล็ดแน่ประธานชมรมร่ายต่อนายมีสายตาหลักแหลมมากคำว่านักสืบไม่อาจมีความหมายเป็นอื่นได้นอกจากการต่อสู้ของผู้ช่ำชองและการต่อสู้จะอุบัติขึ้นที่ไหนได้บ้างเปล่าไม่ใช่บนสังเวียนผ้าใบหรือเวทีซูโม่และแน่นอนไม่ใช่สระว่ายน้ำขนาด50เมตรหรือลู่วิ่งยาว400เมตรและไม่มีทางที่จะใช่สนามหญ้าภายในสนามรักบี้ระดับชาติหรือพื้นทรายในสนามเบสบอลระดับประเทศแต่สถานที่เพียงหนึ่งเดียวซึ่งการต่อสู้จะอุบัติขึ้นได้นั่นคือบนหน้าหนังสือชั้นเชิงการต่อสู้ด้วยไหวพริบปฏิภาณซึ่งถักทอขึ้นจากตัวอักษรบนหน้าหนังสือเท่านั้นจึงจะคู่ควรกับสิ่งที่มีนามว่านักสืบการต่อสู้อันแท้จริงไม่มีทางอุบัติขึ้นณที่อื่นไปได้นอกจากในหนังสือหรืออธิบายง่ายๆก็คือนักสืบหมายถึงนักสืบสวนเรื่องราวการต่อสู้อันดุเดือดและในขณะเดียวกันก็เป็นการต่อสู้บนหน้าหนังสือโดยผู้ที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมพอที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยไหวพริบปฏิภาณนั้นก็คือนักสืบเกียรติยศอันสูงส่งซึ่งผู้ชนะจะได้รับคือคำสรรเสริญในฐานะยอดนักสืบว่ายังไงนายไม่สนใจจะก้าวเข้ามาในโลกแห่งนักสืบโลกแห่งการต่อสู้แท้จริงของลูกผู้ชายโดยสมัครเข้าเป็นสมาชิกชมรมนักสืบกับพวกเราเหรอพอนึกย้อนกลับไปผมอดแปลกใจตัวเองไม่ได้ว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่ฉุกคิดสักนิดทั้งที่ประธานใช้คำว่าชมรมนักสืบอย่างชัดเจนในการชักชวนผมเข้าชมรมแต่ผมกลับตอบออกไปอย่างชัดถ้อยชัดคำครับขอให้ผมได้เข้าชมรมด้วยเถอะครับดีมากถ้าอย่างนั้นกรอกใบสมัครเลยเขียนชื่อที่อยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้เขียนห้องกับเลขประจำตัวดีมากสำเร็จเป็นอันว่าผมถูกเชือดเรียบร้อยโดยการเซ็นชื่อลงไปในใบสมัครเข้าชมรมนักสืบภายในห้องชมรมวรรณศิลป์ด้วยความเต็มอกเต็มใจเฮ้แต่แบบนี้จะเรียกว่าเต็มใจได้จริงๆเหรอพอนึกย้อนกลับไปผมว่าตอนนั้นตัวเองพลาดไปแน่นอนแต่ถึงยังไงผมก็ไม่มีสิทธิ์โกรธแค้นพวกเขาเพราะในการสนทนาตั้งแต่ต้นจนจบพวกเขาไม่เคยพูดสักคำว่าตัวเองสังกัดชมรมวรรณศิลป์จึงตำหนิพวกเขาว่าแอบอ้างชื่อชมรมวรรณศิลป์มันหลอกผมเข้าชมรมไม่ได้พวกเขาแค่สังกัดชมรมนักสืบแต่ดันมานั่งผ่อนคลายหย่อนอารมณ์ในห้องวรรณศิลป์เท่านั้นผมดันหลงผิดเข้าใจไปเองว่าพวกเขาอยู่ชมรมวรรณศิลป์ผมเพิ่งจะได้รับการแจ้งว่าเป็นสมาชิกชมรมนักสืบเต็มตัวไม่ใช่ชมรมวรรณศิลป์ก็หลังจากยื่นใบสมัครไปเรียบร้อยแล้ววินาทีนั้นผมรู้สึกเหมือนโดนต้มตุ๋นแต่สายไปเสียแล้ว
และนักเรียนใหม่อย่างผมก็ไม่กล้าพอที่จะไปมีเรื่องกับรุ่นพี่ซะด้วยขณะที่ผมกำลังนั่งคอตกอยู่นั่นเองชายเสื้อคอปกตั้งก็ยื่นมือขวาเข้ามาฉันเป็นประธานชมรมนักสืบชื่อทามะเขาพูดแนะนำตัวเองยังไม่ทันจบก็ชะงักทำท่าเหมือนเงี่ยหูฟังอะไรสักอย่างผมก็เลยเรียบเงี่ยหูฟังตามได้ยินเสียงคุยจอกแจ๊กพุ่งตรงมาชายเสียงเหน่อพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงธรรมดาไม่ยักกระตื่นเต้นสงสัยพวกชมรมวรรณศิลป์กลับมาแล้วล่ะคงงั้นประธานชมรมพยักหน้าพลางเปิดหน้าต่างทำไมก็ไม่รู้ถ้าไม่อยากถูกรุมสกรรมก็ตามมาผมร้องเสียงหลงด้วยความงงขณะนั้นเองประตูห้องเปิดออกพางด้วยมือเจ้าของชมรมตัวจริงพวกเขาจ้องเรา3 คนด้วยสีหน้าทั้งตกใจทั้งโกรธปะปนกันพวกแกแอบใช้ห้องเราอีกแล้วคราวนี้ตายแน่กลุ่มนักเรียนชายหญิง 5-6 คนยืนบังประตูมิดน้ำเสียงโกรธจัดบ่งบอกชัดเจนว่า2 หนุ่มชมรมนักสืบคงแอบมาใช้ห้องโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นประจำผมเองก็พลอยติดร่างแหไปด้วยเพราะคำว่าพวกแกจากปากชาวชมรมวรรณศิลป์ดันรวมผมเข้าไปด้วยผมว่าพวกเขาคงไม่ยอมรับฟังคำแก้ตัวของผมแน่นอนผมจนปัญญาแก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวเองจึงหันไปมองชายเสื้อคอปกตั้งน่าทึ่งมากที่เขากระโจนขึ้นไปพาดขาอยู่บนขอบหน้าต่างเปิดอ้าอยู่ในท่าเตรียมพร้อมเพ่นเรียบร้อยโดยมีชายเสื้อขาวยืนรอคิวกระโดดตามสงสัยจะต้องใช้แผนเพ่นแนบฮ่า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 ชายเสื้อคอปกตั้งหัวเราะเสียงก้องพลางตะโกนทิ้งท้ายด้วยประโยคคุ้นๆเหมือนลอกออกมาจากในหนังพวกชมรมวรรณศิลป์แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าลาก่อนว่าแล้วก็ลอยตัวหวือข้ามหน้าต่างออกไปชายเสื้อขาวรีบพุ่งตามไปติดๆเหลือผมอยู่คนเดียวในเมื่อไม่มีทางเลือกผมจึงต้องพาดขาลงบนขอบหน้าต่างก่อนจะสปริงตัวตามไปกว่าจะนึกได้ว่าห้องนี้อยู่ชั้น2ก็สายไปซะแล้วร่างผมลอยคว้างกลางอากาศอีกไม่นานคงดิ่งพระสุธาตามแรงดึงดูดของโลกวินาทีนั้นภาพตัวเองตกกระแทกพื้นด้วยสารรูปน่าสงเวชมีอันต้องจบชีวิตอันแสนสั้นโผล่ขึ้นมาชัดแจ๋วในสมองแต่ทว่าดึงยังตกไม่ทันถึงพื้นแข็งโป๊กตัวผมกลับมีอันเด้งขึ้นซะอย่างนั้นร่างผมตีวงโค้งเล็กน้อยก่อนจะตกลงบนพื้นดินห่างออกไปโอ้ยก้นกระแทกพื้นแต่กลับไร้ร่องรอยบาดแผลอื่นอย่างน่ามหัศจรรย์ผมลืมตามองวัตถุเด้งดึงที่ช่วยชีวิตไว้ตรงใต้หน้าต่างมีพุ่มอัสเลียโรงเรียนนี้ปลูกพุ่มอัสเลียไว้ทั่วทั้งบริเวณข้างตึกหรือในสวนก็มีต้นอัสเลียขนาดใหญ่ออกพุ่มสวยหนาทึบกิ่งก้านและใบของมันคงช่วยรับตัวผมไว้ไม่ให้กระแทกพื้นเป็นเรื่องบังเอิญไม่หรอก2 หนุ่มที่กระโดดลงมาก่อนหน้านี้น่าจะรู้เรื่องนี้ดีพวกเขาคงสรรหาความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้ชีวิตจนเสพติดเป็นนิสัยไปเสียแล้วลึกคนจริงๆขณะผมกำลังยืนงงอยู่นั่นเองชายเสื้อคอปกตั้งยื่นมือขวามาอีกครั้งฉันชื่อทามากาวะริวจิเป็นประธานชมรมนักสืบเรียกฉันว่าประธานริวจิละกันคิวต่อไปเป็นชายเสื้อเชิ้ตส่วนฉันเป็นสมาชิกชมรมนักสืบชื่อยัตสึฮาชิเคียวสเกะยินดีที่ได้รู้จักผมจับมือกับรุ่นพี่ทั้ง2ด้วยความรู้สึกเบลอๆผมอาคาสกะโทรุครับเรียกว่าโทรุก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับปากพูดออกไปทั้งที่ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าจะฝากเนื้อฝากตัวอะไรกับ2 หนุ่มนี่บทที่1วันแรกแห่งฆาตกรรมในห้องปิดตายไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่ผมก็จับพลัดจับพลูเข้าเป็นสมาชิกชมรมนักสืบไปเสียแล้วว่าแต่ชมรมนักสืบคือชมรมอะไรกันเนี่ยผมลองถามรุ่นพี่ทั้ง2แต่คำตอบที่ได้ไม่ยักตรงกันเราไม่ใช่ชมรมหน่อมแนมที่เอาแต่คนชอบอานิยายนักสืบมารวมตัวกันเท่านั้นแต่ภารกิจหลักคือการรวบรวมบรรดานักสืบมาปฏิบัติงานในฐานะนักสืบซึ่งกล่าวได้ว่าเราเป็นชมรมของนักสืบโดยนักสืบและเพื่อนนักสืบริวจิบรรยายด้วยเสียงอินจัดตรงกันข้ามเคียวสเกะกลับอธิบายด้วยความสังกตายตรงกันข้ามเคียวสเกะกลับอธิบายอย่างสังกตายเดิมชมรมนักสืบน่าจะมีชื่อเต็มว่าชมรมวิเคราะห์นิยายนักสืบแต่พอนานๆเข้าก็ย่อจนเหลือแค่ชมรมนักสืบแล้วมั้งสรุปว่าคือชมรมคนชอบเรื่องลึกลับซับซ้อน
โถยที่แท้ก็หนีไม่พ้นชมรมหน่อมแนมที่แค่เอาคนชอบอ่านนิยายนักสืบมารวมตัวกันนี้นะอ๋อและคำว่านิยายนักสืบล่ะหมายถึงอะไรผมลองยิงอีกคำถามและคำถามที่ได้ก็แถไปคนละทางตามเคยนิยายนักสืบคือการพรรณนาถึงการไขปริศนาซับซ้อนซ่อนเงื่อนด้วยความคิดตามหลักเหตุผลจะว่าไปก็คือเกมต่อคำซึ่งอยู่ในรูปของนิยายเป็นเกมชาวที่แฝงมาในรูปของเรื่องเล่านั่นเองประธานชมรมพูดจาเต็มไปด้วยหลักการในขณะที่เคียวสเกะพูดจาเต็มไปด้วยหลักตัวเองก็นิยายที่มีนักสืบเป็นตัวละครไงยิ่งถ้ามีคนร้ายโรคจิตหรือผู้หญิงสวยบาดใจคฤหาสน์แปลกพิสดารหรือไม่ก็นิยายข่าวเลือดพ่วงมาด้วยแล้วจะยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่ผมไม่อยากเชื่อเลยจริงๆว่าพวกเขากำลังพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่ยังไงเรื่องนี้คงเกินกำลังมือใหม่อย่างผมที่เพิ่งจะหัดอ่านนิยายนักสืบจะเข้าใจผมจึงตั้งหน้าตั้งตาอ่านนิยายของนักเขียนชั้นครูอย่างเอลเลอรี่ควีนหรือเชอร์ล็อกโฮมส์ตามที่พวกเขาแนะนำจนผ่านเดือนเมษายนและเข้าสู่กลางเดือนพฤษภาคมคนแนะนำเรื่องเอลเลอรี่ควีนคือริวจิส่วนคนแนะนำเชอร์ล็อกโฮมส์คือเคียวสเกะและแล้วก็ถึงวันแห่งโชคชะตาที่ผมไม่มีวันลืมวันพุธที่20เดือนพฤษภาคมวันนั้นสภาพอากาศแปรปรวนด้วยอิทธิพลของไต้ฝุ่นหลงฤดูซึ่งพาดผ่านแถบโตเกียวช่วงเช้าฝนตกแบบปกติแต่ตกบ่ายกลับกระหน่ำหนักแบบไม่ลืมหูลืมตาลมพัดกระโชกแรงไม่หยุดจนเสาธงโอนไปเอียงมาทว่าก่อนค่ำท้องฟ้ากลับเปลี่ยนเป็นใสปิ้งแบบฟ้าหลังฝนแสงแดดส่องใบไม้แรกผลิที่เปียกปอนเกิดเป็นประกายสวยงามแต่ก่อนพระอาทิตย์ตกราว6:30ท้องฟ้ากลับเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำอีกรอบแน่นอนตอนนี้เลิกเรียนแล้วตามปกติทุกวันจะมีนักกีฬาชมรมฟุตบอลหรือกรีฑาออกมาซ้อมวิ่งส่วนสนามเบสบอลก็มีพวกชมรมเบสบอลออกมาโชว์ซ้อมฝีมือห่วยๆให้ดูแต่วันนี้กลับไม่เห็นภาพเหล่านั้นคงเพราะฝนตกหนักจนน้ำสนามส่วนใหญ่จึงพากันถอดใจกลับบ้านหมดแต่ช้าก่อนมีเด็กหนุ่มผู้ไม่แยแสฝนฟ้ากระหน่ำจำนวนหนึ่งกำลังดำเนินกิจกรรมชมรมพลางนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินเด็กหนุ่มพเนจรที่ไร้ห้องชมรมเป็นของตัวเองจะเป็นใครไปได้ถ้าไม่ใช่สมาชิกชมรมนักสืบอย่างผม3 คนเรากำลังอภิปรายกันอย่างออกรสชาติจนเกือบถึงจุดไคลแม็กซ์บนดาดฟ้าตึกเรียนหนึ่งซึ่งเห็นพระอาทิตย์อยู่ลิบๆหัวข้อการอภิปรายวันนี้ห้องปิดตายริวจิร่ายยาวโชว์ภูมิสุดๆไล่ตั้งแต่นิยายเรื่องคินดะอิจิตอนในห้องที่ปิดตายหรือผลงานนักสืบสวนระดับสุดยอดของชิมาดะโซจิไปจนถึงงานเขียนของนักเขียนระดับโลกอย่างดิกสันคาร์กับเอ็ดเวิร์ดฮอกทำเอาคนเพิ่งเริ่มหัดอ่านนิยายนักสืบแบบเข้มข้นได้แค่เดือนครึ่งอย่างผมถึงกับต้องมึนตึบไม่เห็นเข้าใจอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นพอริวจิพูดถึงนิยายชื่อฆาตกรรมศพรอยสักผมจึงหลุดปากถามทันทีฆาตกรรมไม้สักเรื่องเป็นยังไงเหรอครับเปล่าไม่ใช่เรื่องพวกลักลอบตัดไม้ถูกฆาตกรรมแต่อย่างใดเป็นเรื่องของคนที่มีรอยสักถูกฆ่าตายต่างหากเท่าที่ลองฟังดูจับความได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเยี่ยมที่พูดถึงการวางกลอุบายของฆาตกรรมในห้องปิดตายผมเองก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละแต่ฆาตกรรมในห้องปิดตายนะเคียวสเกะพูดขัดขึ้นคงเบื่อฟังริวจิพร่ำเต็มทนเอาเข้าจริงๆก็น่าตื่นเต้นเฉพาะตอนเปิดประตูห้องเท่านั้นแหละพอเปิดออกก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเชิญครับขอเชิญทุกคนดูได้ที่นี่คือห้องปิดตายเห็นไหมครับฆาตกรลงมือแบบนี้จบถ้าพูดให้สุดโต่งก็มีแค่นี้แหละไม่เห็นน่าตื่นเต้นตรงไหนสิ่งสำคัญไม่ใช่ทริคแต่คือลอจิกหลักเหตุผลต่างหากถูกไหมไม่ถูกริวจิสวนทันทีฆาตกรรมในห้องปิดตายน่ะคือสุดยอดของนิยายนักสืบคือแก่นแท้คืออุดมการณ์ฆาตกรรมในห้องปิดตายคือสุดยอดของนิยายสืบเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะสุดยอดของนิยายนักสืบซ้ำกัน2 ครั้งฉันจะพูดซ้ำหลายๆครั้งเลยมีปัญหาอะไรไหมริวจิชูนิ้วชี้ท้องฟ้ามืดพลางตะโกนพวกนายฟังให้ดีสุดยอดโค้ชเบสบอลเคยพูดทำเท่ไว้ว่ากีฬาเบสบอลคือชีวิต
งั้นฉันขอประกาศตรงนี้เลย กีฬาห้องปิดตายคือนิยายนักสืบนายเห็นด้วยใช่ไหมโทรุฮะในสมองผมมีแต่ความว่างเปล่าห้องปิดตายเป็นกีฬาตรงไหนมันคือห้องที่ล็อกกุญแจไว้ไม่ใช่เหรอหลังผ่านการใช้ความคิดอย่างสับสนคำพูดที่หลุดปากออกจากผมคือคำถามแบบเข้าใจง่ายสุดๆก่อนอื่นเลยนะครับห้องปิดตายนี่มันคืออะไรเหรอครับแล้วกิจกรรมของพวกเราสมาชิกชมรมนักสืบก็ดำเนินต่อไปอย่างแสนยาวนานและย่นเยอะดวงอาทิตย์ยามเย็นที่อาบท้องฟ้าฝั่งตะวันตกเป็นสีคล้ำลับหายไปหลังเนินมุซาชิโนะผมเพิ่งสังเกตว่ารอบข้างมืดสนิทจนรู้สึกว่าแสงจากหลอดไฟบนดาดฟ้านั้นจ้าแสบตามากลมพายุหยุดสนิทแล้วเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินผ่านท้องฟ้ามืดพร้อมเสียงใบพัดดังกึกก้องตอนนี้เวลาทุ่มเศษไม่มีเด็กดีคนไหนออกมาเดินเตร่ๆอยู่นอกบ้านแล้วผมมองลงไปที่สนามไม่มีนักเรียนเหลืออยู่แล้วจริงๆด้วยอ้าวเหลือแต่พวกเราแล้วสิคนอื่นกลับกันหมดแล้วเหรอเนี่ยเคียวสเกะอุทานผมกับริวจิพยักหน้ารับขณะนั้นเองมีแสงไฟดวงเล็กวาบขึ้นท่ามกลางความมืดแสงริบหรี่จับมาที่พวกเรา3 คนราวกับสปอตไลท์ดวงจิ๋วนี่ดึกดื่นป่านี้แล้วมาสุมหัวอะไรกันชายชราในชุดเครื่องแบบถือไฟฉายส่องตรงมาเขาคือโฮริอุชิทัตสึโนะสเกะนักการพานโรงที่คุ้นเคยกับพวกเราดีพวกผมเองครับไม่ใช่คนอื่นริวจิยกมือข้างหนึ่งขึ้นทักทายว่าแต่คุณโฮริอุชิเถอะครับดึกป่านนี้แล้วยังถือไฟฉายส่องไปส่องมาดูอะไรอีกอย่าบอกนะว่าออกตรวจยามโธ่พวกนายเองเหรอเสียเส้นหมดนักการชราจุปากแบบไม่สบอารมณ์ก่อนจะเบนไฟฉายออกคืนนี้บรรยากาศชวนขนลุกเหมือนสมัยก่อนโน้นไม่มีผิดใช่แล้วความรู้สึกเดียวกันไปเลยกลางดึกดื่นได้ยินเสียงเอียดอาร์จากระเบียงทางเดินในตึกเรียนแต่ในห้องกลับว่างเปล่าเห็นเงาตะคุ่มหลังผ้าม่านแสงไฟฉายสาดส่องไออุ่นจากผู้บุกรุกยามวิกาลความสะพรึงกลัวคืบคลานเข้าใกล้เหงื่อหยดติ๋งประตูเปิดแง้มออกครึ่งนึงใครอยู่ตรงนั้นก็บอกแล้วไงครับว่าผมเองริวจิตอบคำถามเดิมด้วยสีหน้าเซ็งอารมณ์รู้แล้วนะฉันก็แค่ขอรำลึกความหลังเล็กๆน้อยๆเองสมัยนั้นชีวิตฉันเต็มไปด้วยกลิ่นอายหน้าขนลุกกับการไขปริศนาลึกลับค่ำคืนในฤดูร้อนอบอ้าวขณะออกเดินตรวจยามกลางดึกกลับรับรู้ได้ถึงความเย็นเยียบภายในอาคารโดยเฉพาะห้องทดลองวิทยาศาสตร์สุดสยองแต่ประสบการณ์ตรวจยามในฤดูหนาวก็ลืมไม่ลงเหมือนกันนะรสชาติของน้ำซุปร้อนๆท่ามกลางความหนาวเยือกอร่อยจนไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้แสดงว่าน่ากลัวเฉพาะฤดูร้อนเคียวสเกะลำพึงออกมาตามที่ใจคิดผมพยักหน้าเห็นด้วยดูท่าฤดูหนาวคงไม่ค่อยเกิดเรื่องน่ากลัวมั้งริวจิยิงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ไม่แพ้กันแต่โรงเรียนเราก็มียามนี่ครับทำไมคุณโฮริอุชิต้องมาเดินตรวจเองด้วยใช่นายพูดถูกแต่ระยะนี้น่ะมีคนปลอมเป็นนักเรียนแฝงเข้ามาเพิ่มขึ้นนะสิประเด็นสำคัญของประโยคนี้คือคำว่าเพิ่มขึ้นเพราะโรงเรียนนี้มีคนแอบเข้ามาเป็นประจำอยู่แล้วเหตุผลน่ะเหรอขนาดนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาแค่เดือนกว่าอย่างผมยังรู้ดีพวกบ้าดาราใช่ไหมครับผมขอเล่าแบบไม่ต้องปิดบังเลยนะครับโรงเรียนนี้มีคนในวงการบันเทิงกับพวกดาราหน้าใหม่ที่เตรียมจะปั้นเข้าสู่วงการมาเรียนเยอะมากจนถึงกับเปิดเป็นห้องพิเศษโดยเฉพาะจุดนี้จึงค่อนข้างแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปผมเคยเดินสวนกับสาวน้อยเฉยๆสวมแว่นหนาเตอะแต่พอมองดีๆอ้าวคิริฮาระซาโตมินี่นะแล้วพอมองไปหลังยิมสาวน้อยที่กำลังเดินถือไม้กวาดนั่นอ้าวไอคาวะชิโอริแต่ยาเชียวนะห้ามทำท่าบ้าหรือออกอาการปลื้มคนดังพวกนี้เด็ดขาดยิ่งเรื่องเสลอเข้าไปชวนคุยน่ะลืมไปเลยต้องคิดซะว่าดาราก็เป็นคนธรรมดานี่คือสิ่งที่นักเรียนในโรงเรียนนี้ทุกคนปฏิบัติเหมือนกันผมพอจะเข้าใจเหตุผลอยู่นะถึงจะเป็นดาราแต่อย่างน้อยเวลาอยู่ในโรงเรียนพวก
วกเขาคงอยากให้คนรอบข้างปฏิบัติเหมือนตัวเองเป็นนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งและในทางตรงกันข้ามนักเรียนคนอื่นๆโดยเฉพาะพวกผู้หญิงมักขี้ฉาดาราพวกนี้ว่ามีอะไรเลิศเลอกว่าตัวเองนักหนาหรือไงดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาจึงไม่ควรสนใจให้มากนักว่าอีกฝ่ายเป็นดาราหรือเปล่าแต่พวกชอบแหกกฎหรือเหอดาราออกหน้าออกตาก็มีโผล่มาให้เห็นบ้างประปรายบางคนชอบไปป้วนเปี้ยนแถวหน้าห้องหรือขอถ่ายรูปบ้างก็พูดจาตรงเกินเหตุทำนองว่าขอหน่อยดิแต่พอครูเข้าไปซักเพราะเห็นผิดสังเกตร้อยทั้งร้อยมักพบว่าเป็นนักเรียนจากโรงเรียนอื่นทำเนียนแอบเข้ามาและส่วนใหญ่เป็นผู้ชายแน่นอนวัตถุประสงค์ก็เพื่อตอบสนองความต้องการไร้สาระอยากมาแอบดูชีวิตนักเรียนของดาราคนโปรดทุกครั้งที่จับคนพวกนี้ได้ทางโรงเรียนจะกวดขันระบบตรวจยามให้เข้มงวดมากขึ้นแต่พวกนี้ก็ไม่เคยยอมแพ้คอยสรรหาวิธีใหม่ๆแอบเข้ามาอีกจนได้ไม่ต่างอะไรกับการเล่นโปลิสจับขโมยน้ำซ้ำดูเหมือนระยะนี้จำนวนคนที่แอบเข้ามาจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยแน่อ๋อช่วงนี้ฟูจิคาวะมิสะดังมากนี่นะเลยมีคนอยากเข้ามาแอบดูมากขึ้นเคียวสเกะพูดผมเห็นด้วยทันทีฟูจิคาวะมิสะกำลังดังเปรี้ยงจนไม่แปลกที่จะมีคนอยากแอบเข้ามาดูเยอะแยะไปหมดมิสะเป็นดาราสาวน้อยหน้าตาสะสวยโด่งดังจากโฆษณาเครื่องเสียงยี่ห้อหนึ่งในปีนี้ผมเคยเห็นตอนมิสะอยู่ในโรงเรียนหล่อนดูไม่ต่างจากนักเรียนมัธยม6คนอื่นต่างกันแค่ว่าน่ารักมากอ๋อเข้าใจละแต่ขอโทษนะครับริวจิมองชายชราในเครื่องแบบนักการตั้งแต่หัวจรดเท้าต่อให้สมัยก่อนคุณโฮริวชิจะมีประสบการณ์ช่ำชองขนาดไหนก็เถอะครับแต่ก็อายุปูนนี้แล้วถ้าทางโรงเรียนทำถึงขนาดนี้ถึงขนาดต้องพึ่งคุณโฮริวชิออกเดินตรวจยามแสดงว่าระบบรักษาความปลอดภัยหละหลวมสุดๆช่วยไม่ได้ที่นี่ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือพวกนายอยากอยู่ในโรงเรียนที่คุมเข้มทุกอย่างเป๊ะเหมือนคุกจนหนูสักตัวก็เล็ดลอดเข้ามาไม่ได้ล่ะงั้นพวกนายก็คงต้องอดหนีออกไปเคี้ยวโอโคโนมิยากิตุ้ยที่ร้านคาบายะข้างโรงเรียนล่ะฉันพูดถูกหรือเปล่าโอ้โหสุดยอดนักการคนนี้รู้ทุกอย่างเลยแฮะการหนีเรียนไปนั่งกินร้านอาหารที่ร้านคาบายะเป็นกิจกรรมสุดเร้าใจอย่างหนึ่งของนักเรียนที่นี่อ๋อร้านคาบายะเป็นร้านขายโอโคโนมิยากิหลังโรงเรียนคำว่าคาบะจะแปลว่าฮิปโปแต่ร้านนี้ไม่มีเนื้อฮิปโปขายแต่อย่างใดมีเฉพาะโอโคโนมิยากิซึ่งเป็นอาหารประเภทแป้งตีรวมกับกะหล่ำปลีไข่ไก่และเนื้อสัตว์ให้เข้ากันแล้วเทลงย่างบนกระทะเหล็กพวกนายเนี่ยก็เหมือนกันจะทำอะไรก็ระวังหน่อยเดี๋ยวคนอื่นจะพานคิดว่าเป็นพวกโรคจิตแอบเข้ามาชมรมนักสืบยิ่งโดนจับตามองแบบแปลกๆอยู่ด้วยเอ้าเดี๋ยวเวลาล็อกประตูดาดฟ้าแล้วพวกนายอยากอยู่บนนี้ต่อหรือไงถามได้ใครจะอยากถูกขังอยู่บนดาดฟ้าทั้งคืนเราทั้ง4พากันเดินสำรวจรอบดาดฟ้าจนแน่ใจว่าไม่มีใครหลงเหลือนักการโฮริวชิจึงปิดสวิตช์ดับไฟแล้วล็อกประตูดาดฟ้าก่อนจะเดินลงบันไดมาพร้อมกันตึกเรียนหมายเลข1เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก3ชั้นถัดจากดาดฟ้าลงมาจึงเป็นชั้น3ระเบียงทางเดินดับไฟไปหมดแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดมืดสนิทด้านขวามือมีแสงไฟลอดผ่านออกมาจากช่องกระจกบนบานประตูคงมีนักเรียนหรือไม่ก็ครูอยู่ข้างในห้องและมีเพียงห้องเดียวที่ยังเปิดไฟสว่างนักการโฮริวชิทำหน้าสงสัยพลางเดินไปหยุดยืนหน้าห้องที่2ด้านขวาหมายเลข 1-303 ซึ่งเป็นห้องกระจายเสียงขออธิบายหน่อยนะครับเลข1ตัวแรกหมายถึงอาคารตึกเรียน10303หมายถึงห้องหมายเลข3บนชั้น3มืดป่านนี้แล้วใครอยู่ในห้องอีกนักการโฮริวชิเอาหน้าแนบช่องกระจกพลางใช้กำปั้นทุบประตูเปิดออกทันทีเจ้าของใบหน้าที่โผล่มาเป็นหนุ่มหน้าตาคมคายแต่พอเทียบกับนักเรียนมัธยมปลายอย่างผมแล้วยังไงก็ดูแก่กว่าเยอะคงอายุราว30ดูจากอายุและหน้าตาน่าจะเป็นครูแต่ผมไม่รู้จักเคียวสเกะจึงช่วยกระซิบบอกครูชิมามุระยุสเกะสอนประวัติศาสตร์มัธยม6ทำไมครูประวัติศาสตร์ถึงไม่อยู่ในห้องกระจายเสียงตอนมืดป่านนี้นะหรือว่าจะฉวยโอกาสตอนไม่มีใครอยู่ในห้องและแอบดูหนังอย่างว่ากันสงสัยผมจะคิดอกุศลเกินไปหน่อย
เพราะพอมองโทรทัศน์ทั้ง2เครื่องในห้องจอหนึ่งกำลังฉายภาพเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ส่วนอีกจอหนึ่งถ่ายทอดการแข่งขันเบสบอลอดเลยนึกว่าจะได้เห็นช็อตเด็ดซะอีกแต่นักการโฮริวชิกลับไม่มีท่าทีสงสัยเลยสักนิดแกเอ่ยถามอ้าวโคชิมามุระนี่เองมาทำงานที่ชมรมเหรอครับสงสัยเขาคงเป็นครูที่ปรึกษาชมรมกระจายเสียงงั้นก็ไม่แปลกที่จะอยู่ห้องนี้ตามลำพังงานด่วนเหรอครับครูชิมามุระชูม้วนวิดีโอในมือให้ดูครับกำลังตัดต่อวิดีโอที่จะใช้สอนขอโทษนะครับผมทำเพลินไปหน่อยจนลืมเวลาเขาค้อมหัวให้ไม่ต้องแก้ตัวก็ได้ครับกำลังตัดต่อวิดีโอลับเฉพาะเลยไม่กล้าอยากให้เมียที่บ้านรู้ก็บอกมาเถอะครับริวจีปากมากตามเคยผู้หนุ่มเลิกคิ้วหน้าเครียดทันทีเลิกคิดอกุศลสักทีไม่รู้ทำไมผมถึงรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังโดนดุอยู่เลยแฮะบรรยายความรู้สึกไม่ถูกจริงๆทุ่มกว่าแล้วกลับเถอะครับแต่ผมอยากทำให้เสร็จวันนี้ขอทำอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับครึ่งชั่วโมงก็ยังดีไม่ต้องห่วงเรื่องล็อกประตูนะครับผมรับผิดชอบเองครูสากขอร้องขนาดนี้นักการโฮริวชิจะเสียงแข็งอยู่ก็คงกระไรแต่ยังไม่วายย้ำงั้นก่อนกลับอย่าลืมล็อกประตูให้เรียบร้อยแล้วกุญแจไปคืนห้องยามด้วยนะครับครูชิมามุระก้มหัวขอบคุณปลกขอบคุณมากครับเราทิ้งครูชิมามุระให้ทำงานต่อในห้องกระจายเสียงแล้วเดินลงมาจากชั้น3บริเวณชั้น2มีห้องที่ยังเปิดไฟอยู่2ห้องแรกคือหมายเลข 1-204 อยู่ฝั่งขวาเมื่อเดินลงจากบันไดป้ายสีขาวหน้าประตูเขียนด้วยตัวอักษรสีดำว่าห้องเรียนรู้ด้วยตัวเองชื่อฟังดูดีมากแต่รับรองว่าไม่เคยมีใครมานั่งอ่านหนังสือด้วยตัวเองหรอกทุกคนรู้ดีว่าความจริงมันคือห้องเรียนเสริมไว้เรียนชดเชยหรือสอนเพิ่มให้กับคนที่ขาดเรียนริวจิแกล้งทำเสียงครวญครางโอ้ค่ำคืนนี้คงมีลูกแก่ตัวน้อยผู้บอบบางถูกบรรดาครูซึ่งชีวิตเต็มไปด้วยความเก็บกดป้ายรอยด่างอันน่าอับอายอย่างผิดศีลธรรมอีกคราโอ้พระเจ้าทรงโปรดพระเจ้าทรงโปรดไอ้บ้าใครจะมาทำอะไรพักนั้นก็แค่เรียนชดเชยโอ้ไม่นะมันไม่แน่หรอกนักการโฮริวชิกระซิบก่อนจะเปิดโปงข้อมูลลับสุดยอดบางทีนานๆจะเห็นสักทีนะอาจมีนักเรียนเข้าไปอ่านหนังสือเพื่อเรียนรู้ด้วยตัวเองจริงๆก็ได้ฮะมีคนเข้าไปอ่านหนังสือด้วยตัวเองเหรอผมตกใจแทบช็อกพวกเราทำหน้าตาอยากรู้อยากเห็นพลางเคาะประตูใบหน้าที่โผล่ออกมาเป็นชายอายุประมาณ35และผมเคยเห็นเขามาก่อนครูฮอนดะคาซึฮิโกะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะสอนคณิตศาสตร์เนี่ยแหละว่ากันว่าแกบ้าพลังสุดๆสมัยเป็นนักเรียนแกโหมเล่นกีฬาหามรุ่งหามค่ำจนเดี๋ยวนี้หุ่นก็ยังเฟิร์มเท่สุดๆขนาดหลายคนพากันแปลกใจเลยทำไมแกถึงไม่ไปเป็นครูพละเสียให้รู้แล้วรู้รอดมางูสอนเลขอยู่ทำไมแต่แกจะมีชีวิตเก็บกดจนสร้างตราบาปให้นักเรียนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆกำลังสอนเสริมอยู่ใช่ไหมครับผมขอเวลานิดเดียวนักการโฮริวชิกำลังจะอ้าปากเตือนรู้แล้วครับนี่ทุ่มกว่าแล้วให้เลิกเรียนใช่ไหมมืดแล้วจริงๆแหละแต่นักเรียนพวกนี้นานๆถึงจะมีเวลามาเรียนเสริมสักทีผมขอสอนต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวล็อกประตูให้เรียบร้อยเลยครับพอพูดจบครูฮอนดะก็ปลุกกลับเข้าไปทันทีขณะประตูกำลังจะปิดเรา3คนมองข้ามไหล่นักการโฮริวชิเข้าไปในห้องเพื่อมองหาลูกแกะตัวน้อยที่ถูกป้ายรอยด่างแห่งความน่าละอายยังผิดศีลธรรมใช่ไหมครับลูกแกะน้อยเป็นสาวรุ่นหน้าตาสะสวยนักเรียนผู้นี้ดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัยมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นนักเรียนห้องดาราซึ่งความจริงจากคำพูดของครูฮอนดะเมื่อกี้ก็พอจะเดาได้สาวน้อยในห้องหน้าตาคุ้นๆแต่ผมนึกชื่อไม่ออกนิชิโนะเอริกะนักเรียนมัธยมห้อง6ดาราจริงด้วยรุ่นพี่ชมรม2คนคุยกันหลังบานประตูปิดสนิทชื่อนี้ผมไม่รู้จักแต่หน้าตาคุ้นๆเธอเป็นดาราเหรอครับเรียกว่าดารานักแสดงน่าจะเหมาะกว่านะนายน่าจะเคยเห็นเธอรับบทตัวประกอบในละครหรือไม่ก็หนังใหญ่ใช่เอริกาไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างก็จริงแต่มีความเป็นนักแสดงสูงมากเทียบกับพวกดารางี่เง่าแล้วคนละชั้นเอริกาแสดงหนังเก่งมากแถมเชิดยิงสุดๆโอ้เรียกชื่อซะสนิทสนมเชียวเอริกาอย่างโน้นเอริกาอย่างนี้ริวจิเก๊กหน้าขรึมทันทีก็อยู่มัธยม6เหมือนกันนี่
นักเรียนหญิงทั้งมัธยม6ทุกคนย่อมนับว่าเป็นเพื่อนฉันหมดรวมทั้งเอริกะด้วยนายมีปัญหาหรือไงเปล่าหรอกครับไม่มีหรอกเฮ้ยคนนี้จะคิดเข้าข้างตัวเองไปถึงไหนเนี่ยท่าทางเคียวสเกะก็เอือมเต็มทีแล้วเหมือนกันอาจจะว่าไปขนาดบรรดานักสืบชื่อกระชอนไร้ตัวตนจริงริวจิยังรู้สึกคุ้นเคยเหมือนนอนอยู่ห้องติดกันจึงไม่แปลกที่คนอย่างเขาจะทึกทักว่านักเรียนหญิงมัธยม6เป็นเพื่อนสนิทของเขาหมดทุกคนบนชั้น2มีห้องที่มีแสงไฟเล็ดลอดออกมาห้องที่3ฝั่งขวาของบันไดหมายเลข 1-202 เป็นห้องอำนวยการของพวกกรรมการนักเรียนหรือเรียกสั้นๆว่าห้องกรรมการนักเรียนพวกประธานรองประธานนักเรียนประธานกรรมการประจำชั้นประธานชมรมสรุปคือคนที่มีคำนำหน้าว่าประธานจะมาประชุมกันเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมของทางโรงเรียนให้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นห้องดูดีใช้ได้ทีเดียวนักการโฮริอุชิเดินไปเคาะประตูพลางมองผ่านช่องกระจกหน้าห้องเข้าไปประตูเปิดออกเพื่อนของริวจินักเรียนหญิงชั้นมัธยม6คนหนึ่งโผล่หน้าออกมาซากุระอิอาซึสะประธานนักเรียนนั่นเองผมเคยเห็นหน้าหล่อนบ่อยๆเวลาประชุมนักเรียนตอนเช้าและตามงานโรงเรียนหน้าตาสวยได้รูปทำให้เห็นแค่แวบเดียวก็จำได้แม่นแววตาเฉลียวฉลาดคิ้วตรงแนวแสดงถึงความมุ่งมั่นเรือนผมตรงดำคลับปล่อยสยายและจุดเด่นที่สุดก็คือมีท่าทางไม่เกรงกลัวหน้าใครเด็ดขาดอ้าวคุณประธานนักเรียนอุ๊ยคุณโฮริอุชิสวัสดีค่ะแล้วหล่อนมองพวกเราซึ่งยืนอยู่ด้านหลังไล่สายตาสำรวจทีละคนสีหน้าเผยให้เห็นความสงสัยอย่างโจ่งแจ้งผมเห็นเครื่องหมายคำถาม3อันลอยวนเวียนอยู่บนใบหน้าสวยนี่พวกนายมีอะไรพูดจาไม่น่ารักเลยพวกเราเพิ่งเสร็จจากการดำเนินกิจกรรมชมรมอันศักดิ์สิทธิ์กำลังจะกลับบ้านเธอมีปัญหาอะไรไม่ทราบผมไม่เข้าใจว่าทำไมริวจิต้องพูดจาหาเรื่องอาซึสะด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกอ๋อชมรมที่นายว่าหมายถึงชมรมวิเคราะห์นิยายนักสืบนะหรอไม่ใช่ชมรมวิเคราะห์นิยายนักสืบแต่เป็นชมรมนักสืบต่างหากอ้าวโครงการวิเคราะห์นิยายเจ๊งพังภาพไปแล้วหรอใช่ไม่ใช่เปล่าตกลงใช่หรือไม่ใช่กันแน่เนี่ยเป็นประธานชมรมเองแท้ๆรู้อะไรบ้างนะเนี่ยถึงชมรมเราจะชื่อชมรมนักสืบแต่สิ่งที่ทำก็แค่วิเคราะห์นิยายนักสืบไปวันๆเอาเข้าจริงก็แค่ชมรมที่ชักชวนบรรดาคอนิยายสืบสวนมาตั้งกวนเมาส์กันเท่านั้นแหละจะใช่หรือไม่ใช่ก็ช่างเหอะคำตอบห้วนๆของเคียวสเกะน่าจะใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนักการโฮริอุชิวกกลับเข้าเรื่องนี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอทุ่มกว่าแล้วนะอาซึสะค้อมหัวนอบน้อมขอโทษนะคะหนูขอทำงานต่ออีกนิดวันนี้เรานัดกันมาเขียนต้นฉบับเอกสารที่จะแจกทุกคนค่ะอีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จโอ้ต้นฉบับแหมทำไมพูดสะเท่ฉันก็เขียนเป็นเหมือนกันน่ะต้นฉบับน่ะแค่ไม่รู้จะเขียนให้ใครอ่านเท่านั้นแหละริวจิเคียวสเกะตบบ่าริวจิที่กำลังคึกเวอร์ต้นฉบับนี่มันความหมายของอาซึสะกับนายอ่ะมันคนละชั้นอย่าเพเยอเอาตัวไปเทียบกว่ามั้งหาเรื่องให้ตัวเองขายขี้หน้าซะเปล่าๆว่าไงนะนายไม่ต้องยุ่งริวจิปัดแขนเพื่อนออกนี่คงเป็นพรหมลิขิตบันดาลให้เรามาเจอกันอาซึสะอ๋อไม่สิประธานนักเรียนซากุระอิอาซึสะ